ระพุทธองค์ทรงโปรดหญิงสวยด้วยเรื่องปฏิกูลองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงวิชยสูตรซึ่งในพระสูตรนี้มีการอุบัติขึ้นด้วยเหตุ2 สถานเหตุประการแรกกล่าวถึงสตรีผู้มีชื่อว่านันทาซึ่งมีอยู่3 นางคือ 1. นันทาผู้เป็นน้องสาวของพระอานนทเถระ 2. อภิรูปนันทาพระธิดาของพระเจ้าเขมกสากยะ 3. นันทาผู้ชนบทกนรยานีอดีตคู่หมั่นของพระนันทเถระก็ในครั้งที่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จถึงกรุงกบิลพัสโดยลำดับภายหลังที่พระพุทธองค์ทรงประทานพุทธานุญาตการบรรพชาสำหรับสตรีทั้งหลายนั้นแล้วมีนางนันทาเป็นต้นก็โดยสมัยนั้นแลองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณกรุงสาวัตถีนางอภิรูปนันทาผู้มีรูปสวยงามยิ่งนักน่าดูน่าเริ่มใสด้วยเหตุนั้นญาติทั้งหลายจึงตั้งชื่อนางว่าอภิรูปนันทาฝ่ายนางนันทาผู้ชนบทกนรยานีก็ไม่เห็นสตรีที่มีรูปสวยเสมอกับตนนางทั้งสองนั้นเป็นผู้เมาแล้วในรูปคิดว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนทรงครหารูปทรงแสดงโทษในรูปโดยอเนกปริยายจึงไม่ไปสู่ที่บำรุงพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งไม่ปรารถนาเพื่อที่จะได้เห็นพระองค์อีกด้วยทั้งไม่ปรารถนาเพื่อที่จะได้เห็นพระองค์อีกด้วยหากมีคำถามว่านางเหล่านั้นไม่เลื่อมใสอย่างนี้เพราะเหตุไรจึงบรรพชาเล่าตอบว่าสัจจกุมารผู้เป็นสามีของนางอภิรูปนันทาได้ทำการะคือเสียชีวิตโดยปกติในวันมั่นนั่นเองด้วยเหตุนั้นมารดาและบิดาของนางจึงให้นางอภิรูปนันทาผู้ไม่ประสงค์จะบรรพชาออกบรรพชาแม้นางนันทาผู้ชนบทกัลยาณีเมื่อท่านพระนันทะบรรลุอรหัตผลแล้วนางก็หมดหวังว่าท่านจะกลับมาเป็นสามีของเราพระนางมหาประชาบดีพระมารดาและพระญาติอื่นๆต่างก็บรรพชาแล้วนางเองเมื่อเว้นจากพระญาติทั้งหลายแล้วก็ไม่ได้รับความสำราญใจในเพศคฤหัสถ์อันเป็นทุกข์จึงออกบรรพชาหาบรรพชาด้วยศรัทธาไม่ลำดับนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรู้ความแก่รอบแห่งญาณของนางทั้งสองจึงตรัสสั่งพระนางมหาประชาบดีว่าภิกษุณีแม้ทั้งหมดจงมารับโอวาทตามลำดับนางทั้งสองนั้นเมื่อถึงวาระของตนก็ส่งให้ภิกษุณีอื่นไปแทนแต่นั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าเมื่อถึงวาระของตนเท่านั้นจึงมาไม่พึงส่งภิกษุณีอื่นไปแทนวันหนึ่งถึงวาระของนางอภิรูปนันทาจะได้ไปรับโอวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าในวาระนั้นเองพระองค์ทรงยังนางให้สลดใจด้วยรูปที่ทรงเนรมิตด้วยฤทธิ์พร้อมด้วยคาถาในธรรมบทที่ว่ากระทำสรีระให้เป็นนครแห่งกระดูกทั้งหลายและด้วยเทลีคาถาว่าดูก่อนนันทา
เธอจงดูร่างกายอันอาดูลไม่สะอาดเน่าเปื่อยอันกระดูกยกขึ้นไหลเข้าไหลออกที่พวกคนพาลปรารถนายิ่งนักเธอจงเจริญอสุภนิมิตและจงละมานานุสัยเสียตอกแต่นั้นเพราะละมานานุสัยเสียได้เธอจักเป็นผู้สงบระงับเที่ยวไปดังนี้เมื่อจบพระธรรมเทศนาแล้วนางอภิรูปนันธาได้ตั้งอยู่ในพระอรหัตผลโดยลำดับต่อมาวันหนึ่งในเวลาเช้าตรู่ชาวกรุงสาวัตถีได้กระทำกิจเพื่อการถวายภัตตาหารแล้วก็สมาทานอุโบสถนุ่งดีห่มดีถือวัตถุต่างๆมีของหอมและดอกไม้เป็นต้นไปสู่พระเชตวันเพื่อประโยชน์แก่การฟังธรรมเมื่อจบการฟังพระธรรมกถาแล้วถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเข้าไปสู่พระนครแม้พระภิกษุณีสงฆ์ฟังธรรมกถาแล้วก็ไปสู่สำนักของนางภิกษุณีมนุษย์และภิกษุณีทั้งหลายในกรุงสาวัตถีนั้นต่างก็สรรเสริญพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยประการต่างๆกันว่าก็ในโรคสันนิวาสนี้มีประมาณ4อย่างแห่งการเลื่อมใสอันกล่าวคือบุคคลผู้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วชื่อว่าไม่เลื่อมใสนั้นย่อมไม่มีจริงอยู่คนทั้งหลายผู้ถือรูปเป็นประมาณเห็นพระรูปของพระผู้มีพระภาคเจ้าขจิตด้วยลักษณะวิจิตรด้วยอนุพยัญชนะมีพระเกศมารารุ่งเรืองมีพระรัศมีวาหนึ่งเปล่งออกดุจอลังการอันมีประโยชน์ที่งามพร้อมซึ่งเกิดขึ้นประดับโลกฉะนั้นผู้นั้นย่อมเลื่อมใสผู้ถือเสียงมีประมาณฟังเสียงกิตติศัพท์ในชาดกหลายร้อยประกอบด้วยองค์8ทรงเปล่งออกอย่างอ่อนหวานดุจเสียงนกกาละเวกแจ่มใสประดุจเสียงแห่งหมู่พรหมผู้นั้นย่อมเลื่อมใสฝ่ายผู้ถือความเศร้าหมองเป็นประมาณเห็นความเศร้าหมองด้วยจีวรเป็นต้นหรือความเศร้าหมองด้วยการบำเพ็ญทุกขกิริยาย่อมเลื่อมใสผู้ถือธรรมเป็นประมาณพิจารณาขันธ์อย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาขันธ์ทั้งหลายมีศีลขันธ์เป็นต้นก็ย่อมเลื่อมใสเพราะฉะนั้นชนทั้งหลายย่อมกล่าวสรรเสริญพระผู้มีพระภาคในที่ทั้งปวงฝ่ายนางนันทาผู้ชนบทกัลยาณีแม้เมื่อมาถึงสำนักของภิกษุณีแล้วได้ฟังชนทั้งหลายกล่าวสรรเสริญพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยอเนกปริยายประสงค์จะเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงบอกแก่ภิกษุณีทั้งหลายพวกภิกษุณีได้พานางไปเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรงรู้การมาของนางนันทาก่อนทีเดียวจึงทรงเนรมิตสตรีที่งดงามน่าดูยิ่งนักอายุประมาณ15-16 ปียืนถวายงานพัดอยู่ข้างๆด้วยกำลังฤทธิ์ของพระองค์เมื่อทรงกำจัดความเมาในรูปด้วยรูปนั่นเทียวดุจบุรุษบ่งน้ำด้วยน้ำและต้องการถอนลิ่มด้วยลิ่มฉะนั้นนางนันทาเข้าไปเฝ้าพร้อมกับนางภิกษุณีทั้งหลาย
อภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งประทับนั่งในระหว่างภิกษุสงฆ์เห็นพระรูปสมบัติของพระผู้มีพระภาคเจ้าตั้งแต่พื้นพระบาทจรดปลายพระเกศาและนางได้เห็นรูปเนรมิตนั้นซึ่งยืนอยู่ข้างพระผู้มีพระภาคเจ้าคิดว่าโอ้สตรีนี้รูปช่างงดงามยิ่งนักนางจึงบรรเทาความเมาในรูปของตนมีอัตภาพอันยินดียิ่งในรูปสตรีเนรมิตนั้นแต่นั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงสตรีนั้นให้มีอายุประมาณ20 ปีด้วยว่ามาตุคามอายุ16 ปีเท่านั้นชื่อว่างามเกินไปจากนั้นย่อมไม่สวยงามลำดับนั้นนางนันทาเห็นความเสื่อมของรูปสตรีนั้นลำดับนั้นนางนันทาเห็นความเสื่อมของรูปสตรีนั้นก็มีฉันทราคะในรูปสตรีนั้นลดน้อยลงแต่นั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงสตรีอย่างนี้คือสตรียังไม่คลอดสตรีคลอดครั้งเดียวสตรีกลางคนสตรีแก่จนถึงสตรีมีอายุ100 ปีหลังโกงถือไม้เท้ามีตัวตกกระแล้วทรงแสดงการตายของสตรีนั้นอันต่างด้วยซากศพพองขึ้นเป็นต้นอันสัตว์ทั้งหลายมีกาเป็นต้นลุมจิกกินและมีกลิ่นเหม็นน่าเกลียดน่าปฏิกูลแก่นางนันทาผู้แลดูอยู่นั่นเอง